ถ้าผมบอกว่ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับแคนาดาหลายคนอาจนึกถึงเรื่องภาษี การค้า หรือการเมืองระหว่างประเทศใช่ไหมครับแต่สงครามที่เราจะเล่าวันนี้ไม่มีรถถังไม่มีทหารและไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการมันเริ่มจากสิ่งที่ดูเล็กมากเล็กจนหลายคนอาจมองข้ามนั่นคือกุ้ง lobster ฟังแล้วเหมือนชื่อเมนูอาหารมากกว่าสงครามเลยนะคะ ใช่ครับ แต่นี่คือสงครามจริง เพราะเมื่อโลกร้อนขึ้น ทรัพยากรในทะเลเริ่มเปลี่ยนที่ และเมื่อทรัพยากรเคลื่อนที่ ความขัดแย้งของมนุษย์ก็เคลื่อนตาม ใจกลางของเรื่องทั้งหมดอยู่ที่เกาะหินเล็กๆในอ่าวเมน ชื่อว่า Machias Seal Island เกาะนี้ไม่มีคนอยู่ ไม่มีเมือง ไม่มีทรัพยากรบนบก มีแค่ประภาคารกับนกพัฟฟิน ถ้าเป็นคนทั่วไปอาจมองว่าเกาะนี้ไม่มีค่าอะไรเลย แต่สิ่งที่มีค่าจริงๆ อยู่ใต้น้ำรอบเกาะครับ เพราะบริเวณนั้นคือแหล่งกุ้ง lobster ที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ แถมบนเกาะยังมีเรื่องตลกร้ายด้วยนะคะ รู้ไหมคะว่าแคนาดาพยายามยืนยันความเป็นเจ้าของหนักมาก ถึงขนาดจ้างคนนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเฝ้าประภาคารบนเกาะนั้น เดี๋ยวครับ ประภาคารสมัยนี้มันเป็นระบบอัตโนมัติหมดแล้วไม่ใช่เหรอครับ ใช่ค่ะ มันทำงานเองได้ แต่รัฐบาลแคนาดายังส่งเจ้าหน้าที่2 คนผลัดเวรกันไปนั่งเฝ้าทุกๆ 28 วัน ต่อเนื่องมาเป็น100 ปีแล้วค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีคนแคนาดาอยู่บนเกาะนั้นตลอดเวลา เรียกว่าลงทุนจ้างคนไปนั่งเฉยๆ เพื่อบอกโลกว่านี่เกาะฉันนะ เป็นกลยุทธ์การครอบครองพื้นที่ค่ะ โห ลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอครับ แสดงว่าเขาไม่ยอมปล่อยจริงๆ เพราะรอบเกาะนี้มีพื้นที่ทะเลประมาณ 277 ตารางไมล์ที่กฎหมายเรียกว่า Gray Zone พื้นที่สีเทาไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างเป็นทางการ เพราะสหรัฐกับแคนาดาตีความสนธิสัญญาคนละแบบมันนานกว่า 200 ปี ทั้งสองฝ่ายรู้ดีว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปตัดสินในศาลโลก มีโอกาสสูงที่ฝ่ายหนึ่งจะแพ้หมดรูป ทางออกที่เจ็บน้อยที่สุดคือไม่ตัดสินเลยคำถามคือถ้าทะเลแถบนี้มีปัญหามานานขนาดนั้นทำไมมันถึงเพิ่งเดือดเอาในช่วงไม่กี่ปีมานี้คำตอบสั้นๆ แต่หนักมากคือ climate change ครับข้อมูลวิทยาศาสตร์บอกว่าอ่าวเมนเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อุณหภูมิน้ำทะเลเพิ่มเร็วที่สุดในโลกเร็วกว่า 99% ของมหาสมุทรทั่วโลก ซึ่งสำหรับ lobster นี่คือข่าวร้ายเลยค่ะ เพราะ lobster เป็นสัตว์ที่ชอบน้ำเย็น พออุณหภูมิสูงขึ้น มันไม่ได้ปรับตัวด้วยการทน แต่มันเลือกทางที่ตรงไปตรงมาที่สุด คือย้ายบ้าน พวกมันค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นเหนือประมาณ 69 กิโลเมตรในทุก 10 ปี ฟังดูไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ในโลกของการประมง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะแปลว่าแหล่งทำมาหากินของชาวประมงกำลังหายไปต่อหน้าต่อตา เมื่อกุ้งย้าย ชาวประมงก็ต้องย้ายตาม และนี่คือจุดที่ปัญหาเริ่มซ้อนกันหลายชั้น เพราะถึงจะเป็นกุ้งชนิดเดียวกัน แต่วิธีจับของ2ประเทศไม่เหมือนกันเลยครับ ฝั่งสหรัฐอเมริกามีกฎอนุรักษ์เข้มงวดมาก ห้ามจับกุ้งตัวใหญ่ ต้องปล่อยพ่อแม่พันธุ์ ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงเพื่อป้องกันวาน แต่ฝั่งแคนาดากฎพวกนี้ผ่อนคลายกว่าค่ะ โดยเฉพาะเรื่องขนาดตัวใหญ่ที่ไม่มีเพดานห้ามจับ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเป็นชาวประมงอเมริกัน จับกุ้งตัวใหญ่ได้พอดี แต่ต้องจำใจปล่อยกลับทะเล ขณะที่เรือข้างๆ ซึ่งเป็นเรือแคนาดา จับกุ้งตัวเดียวกัน แล้วเอาขึ้นไปขายได้ทันที ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่แค่เสียโอกาส แต่มันคือความรู้สึกว่าระบบไม่ยุติธรรม และเมื่อความไม่ยุติธรรมสะสม มันก็เริ่มระเบิดออกมา ความตึงเครียดพัฒนาไปสิ่งที่เรียกว่าเกียร์วอร์สการตัดเชือกล็อบดักกุ้งของอีกฝ่าย ปล่อยให้ล็อบจมหายเท่ากับตัดอาชีพกันตรงๆ และบางครั้งมันรุนแรงถึงเลือดตกยางออกเลยนะคะ มีเคสหนึ่งที่ดังมากคือชาวประมงอเมริกันชื่อว่าแพทริกฟีนีเขาพยายามยื้อแย่งอุปกรณ์กับเรือแคนาดา จังหวะชุลมุนนั้นเชือกมันกระชากจนนิ้วโป้งเขาขาดกระเด็นเลยค่ะ อุ้ยฟังแล้วเจ็บแทนเลยครับ จากสงครามน้ำลายกลายเป็นสงครามเลือดจริงๆ เพราะหลังจากนั้นความรุนแรงก็ขยับขึ้นอีกนั่น มีการข่มขู่ มีอาวุธปืน มีสเปรย์ไล่หมี มีการไล่ชนกันกลางทะเล หนักข้อถึงขนาดที่ว่าในช่วงปี 2024 ถึง 2025 เจ้าหน้าที่ประมงของแคนาดาหรือ DFO ไม่กล้าออกลาดตระเวนแล้วค่ะ พวกเขาประท้วงหยุดงานเพราะกลัวความไม่ปลอดภัย พื้นที่เกรย์โซนจึงกลายเป็นแดนเถื่อนกลางทะเล หรือ Wild West ไปโดยปริยาย ไม่มีใครคุมกฎหมายได้จริง เพราะทุกการบังคับใช้กฎหมายอาจถูกตีความว่ายอมรับอธิปไตยของอีกฝ่าย
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เรื่องนี้มันไม่จบแค่ในทะเลแล้วครับ แต่มันลามไปถึงโต๊ะเจรจาระดับโลกด้วย เพราะนักการเมืองสหรัฐโดยนำโดยสสจาเร็ดโกลเดนเริ่มขู่แล้วว่าถ้าแคนาดาไม่แก้กฎระเบียบกุ้งให้เท่าเทียมกันสหรัฐอาจจะใช้มาตรการกีดกันทางการค้าหรือถึงขั้นรื้อสัญญาการค้า USMCA ใหม่เลย กลายเป็นว่ากุ้งตัวเดียวอาจจะทำลายความสัมพันธ์ทางการค้ามูลค่ามหาศาลของทั้งทวีปได้เลยค่ะ สงคราม lobster ไม่ได้สอนเราแค่เรื่องกุ้ง แต่มันกำลังเตือนเราว่า ในโลกที่อุณหภูมิเปลี่ยน ทรัพยากรจะไม่อยู่กับที่ แต่กฎหมาย เส้นเขตแดนและการเมืองยังเคลื่อนที่ช้ามาก นี่อาจไม่ใช่สงครามสุดท้าย แต่มันอาจเป็นต้นแบบของสงครามทรัพยากรในโลกยุคโลกร้อนครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป สวัสดีครับ